สวัสดีครับเจอกับผมแม็กกี้ในรายการ Fix นะครับในวิดีโอนี้ผมก็จะเปลี่ยนดุมหน้าด้านขวาแล้วก็ปีกนกหน้าด้านซ้ายนะครับโอเคครับคุณผู้ชมนี่ก็คือดุมตัวใหม่นะครับแล้วครั้งนี้ผมก็ไม่ต้องเอาค้อนตีเพลาเลยนะครับมันก็ออกมาแล้วเหตุผลที่ผมเปลี่ยนดุมตัวนี้ก็เป็นเพราะว่ามันเบี้ยวนิดหน่อยนะครับมันเบี้ยวเพราะว่าล้อเนี่ยไปชนกับขอบถนนนะครับเมื่อกี้นี่บ้ามากเลยนะครับก็เสร็จแล้วนะครับผมก็ใช้เจลาบีเอาไม้รองไว้แล้วก็เอาค้อนทุบลงเลยนะครับดูเหมือนว่าจะเขย่าได้นิดนึงนะครับเขย่าไม่ได้นะครับก็แน่นดีเลย
ก็นั่นแหละครับเป็นดุมหน้าด้านขวาแล้วก็ปีกนกหน้าด้านซ้ายก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อหลายคนไว้เจอกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ